แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300โปรตีน9 กรัมประโยชน์เต็มกล่องอร่อยคุ้มค่าดื่มทุกวันได้ทุกเจนหากอานัตจากฟ้าดินยังอยู่กับท่าน มันจะปรากฏให้เห็นผ่านทางกระจก แต่ถ้าเป็นตรงกันข้าม ท่านจะเห็นเป็นอื่น ขอพลังอำนาจจากฟ้าดิน เพื่อตรวจสอบอานัตของชายผู้นี้ด้วยเถิด ท่านเป็นอดีตนายทหาร แต่ลาออกจากราชการ เพื่อมาลงเล่นการเมือง ท่านไม่ได้หวังอำนาจลาภยศ ท่านเพียงแต่จะหวังเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ดีขึ้น ท่านต้องการสร้างความสามัคคี ในประเทศที่ผู้คนแตกแยก และสร้างประเทศนี้ ให้เป็นบ้านเมืองที่มีความสุขของทุกคน ท่านจึงกลายมาเป็นความหวังของประชาชน แม้ว่าท่านจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย ท่านก็ไม่เคยย่อท้อ ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ประชาชน ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน คู่ควรหรือไม่ ที่จะได้รับอานัตจากฟ้าดิน คำตอบย่อมอยู่ในกระจกบานนั้นเอง หลังจากผ่านอุปสรรคมากมาย ท่านรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่ท่านจะต้องมีอำนาจสักที ไม่งั้นท่านก็คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สักอย่าง นั่นจึงเป็นเหตุให้ท่านรับเงินจากแหล่งที่มาไม่สุจริต เพราะท่านทราบดีว่าเงินสำคัญมากแค่ไหนกับการเอาชนะการเลือกตั้ง และยอมกลืนเลือดตัวเองอีกครั้ง ในการร่วมรัฐบาลกับนักการเมืองที่ท่านมองเห็นว่าเป็นศัตรู ยอมแชร์ผลประโยชน์กับนักการเมืองเหล่านั้น เพียงเพื่อหวังว่าอย่างน้อย ท่านจะได้ขึ้นไปสู่อำนาจสูงสุด และยังพอทำอะไรให้กับประเทศนี้ได้บ้าง แต่นั่นไม่ใช่วิสัยทัศน์ของผู้นำที่น่านับถือหรอกเหรอ ผู้ที่ยอมทำผิดหลักการ เพื่อเป้าหมายอันดีงามของส่วนรวม กับผู้ที่มัวเมาในศีลธรรม แต่ไม่เคยเสียสละตนเองเลยสักครั้ง อานัตจากฟ้าดิน ควรอยู่กับคนแบบไหนกัน ท่านได้รับอานัตจากประชาชนให้มาปกครอง ท่านก็ต้องย่อมได้รับอานัตจากฟ้าดินเช่นเดียวกัน แต่ในความเป็นจริง ท่านทราบดีอยู่แก่ใจ ว่าตลอด2 ปีที่ท่านดำรงอยู่ในตำแหน่ง ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ระหว่างบริหารประเทศให้เปลี่ยนแปลงตามเจตนารมณ์เดิม หรือว่าบริหารผลประโยชน์ของทั้งมิตรและศัตรูเพียงเพื่อพยุงตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งไปวันๆ ท่านไม่จำเป็นต้องตอบ คำตอบนั้นท่านรู้ดีอยู่แก่ใจ ผู้นำมีอำนาจขึ้นมาได้จากประชาชน ก็ย่อมต้องถูกขับไล่ออกไปได้ด้วยประชาชนเช่นกัน แม้ว่าผู้คนจะถูกครอบงำโดยปีศาจ แต่ท่านจะปฏิเสธได้จริงๆหรอว่าในหมู่คนเหล่านั้น ไม่มีใครที่เจ็บปวดจากการกระทำของท่านจริงๆ อำนาจที่ท่านได้มานี้ ท่านได้รับมาจากประชาชน แต่ท่านกลับกำลังใช้อำนาจนั้น สั่งฆ่าประชาชนของท่านเอง ท่านคิดว่าอาณาจักรฟ้าดิน จะยังอยู่กับผู้นำแบบท่านจริงๆหรอ
ฟ้าดินยิ่งใหญ่ แต่ก็ดำรงอยู่ในจิตใจของเราเองเช่นกัน เพียงแค่ท่านถามใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์คำตอบที่ได้นั่นแหละ คือคำตอบจากฟ้าดิน ถ้าสมมติว่าคำตอบที่ได้ เป็นไปแบบที่คุณรู้สึก คุณจะให้ผมยอมแพ้ และปล่อยให้10 กว่าปีที่ต่อสู้มาโดยตลอดสูญเปล่า โดยที่ทำอะไรไม่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลยน่ะเหรอ หากฟ้าดินยังเป็นใจ และประชาชนยังยอมรับ ท่านก็มีโอกาสเริ่มใหม่ได้เสมอ แล้วถ้าคำตอบที่ผมได้ เป็นอีกแบบล่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราคงต้องวัดกันที่พิธียื่นฎีกาฟ้าดิน แกทำอะไรของแกวันนี้รัน ฉันแค่คิดว่าแกจะมาพูดให้ท่านเปลี่ยนใจเรื่องเย็นเนี้ยแต่นี่แกมาพูดบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แถมไม่พิธีจอมปลอมนั่นอีกอะ แต่พี่ก็รู้ว่าทุกอย่างที่แสดงออกมามันจริงยิ่งกว่าจริง พี่มองไม่ออกได้ไง ท่านอาจจะโดนกดดัน การเป็นผู้นำมันไม่ง่ายนะเว้ย แต่มันมีเส้นอยู่ไงพี่ เส้นที่ไม่ใช่ว่าเราไม่ควรข้าม แต่เราห้ามข้ามมันไปเลยเด็ดขาด แกก็รู้นี่ว่าเขาเป็นความหวังของบ้านเมือง เขาเป็นความหวังของฉัน เขาเป็นความหวังของประเทศอะ แล้วพี่หมายถึงใครกัน นักการเมืองรักชาติเมื่อ 15 ปีก่อน หรือว่านายกที่เพิ่งสั่งฆ่าประชาชนของตัวเอง ถึงบ่าย 2ถ้านายกยังไม่ลงจากตำแหน่ง ผมจะทำพิธียื่นฎีกาฟ้าดิน เรื่องทุกอย่างจะต้องจบลง ก่อนที่จะมีการสูญเสีย แกรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่พิธีที่ทำกันเล่นๆอะถ้าฟ้าดินปฏิเสธแกขึ้นมา แกจะเชื่อมโยงกับฟ้าดินไม่ได้ไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ แกจะเอาความเป็นอู่ของแกมาเสี่ยงหรอ แล้วเราจะเป็นอูไปเพื่ออะไรกันนะพี่ เพื่อรักษาวิชาไว้กับตัว แล้วไม่ยอมทำสิ่งที่ถูกต้องหรอ นี่แกยังคิดว่าแกเป็นอูอยู่อีกเหรอ ก็ถ้าผมไม่ใช่อู แล้วผมเป็นอะไร มึงบ้าป่ะไปขู่เขาให้ลงจากตำแหน่งไม่ปลอดภัยแน่ๆอ่ะเพชรเฮ้ยเชี่ยเลยวะ